ทัศนศึกษาโรงงานเลสแต็กครั้งที่แล้วจำได้ไหมมาถึงเราเปิดมาเราเลือกผลมันกันปุ๊บแต่พอเป็นเลสแต็กอะเรามาอยู่ตรงนี้นี่คืออะไรครับอันนี้คือส่วนผสมในการผลิตเลสแต็กครับไอ้นี่มันคือโพเทโต้เฟลกเหรอครับครับโพเทโต้เฟลกนี่คือการเอามันฝรั่งนะครับมาต้มจนสุกมาบดแล้วก็ทำให้แห้งเป็นส่วนผสมหลักในการทำเลสแต็กครับโพเตโต้เฟลกอันนี้เราทำที่โรงงานนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเราครับเรานำเข้ามาครับด้านหลังใช่ไหมครับที่เป็นนี่คือตามนี้ครับใช่ครับน่าจะนำเข้าจากหลายประเทศเลยใช่ครับแล้ว2ตัวนี้ต่างกันยังไงครับ2ตัวนี้ครับมันมีส่วนผสมที่ไม่เหมือนกันนะครับทำให้เรามีความกรอบที่แตกต่างกันนะครับอาจจะเป็นแบบใหญ่หน่อยเล็กหน่อยผสมกันจะได้อยู่ในปากแล้วมีหลายๆ texture ใช่ครับเดี๋ยวนะผมกำลังนึกถึงแฮชบราวน์อย่างนั้นป่ะที่มันจะมีมันบดที่ละเอียดหน่อยแล้วก็มันบดที่เป็นก้อนในปากจะได้กรุบกรับหลายแบบใช่ไหมหลายแบบด้านนี้แหละครับเขียนว่า other ingredients อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนผสมที่จะนำมาผสมกับโพเทโต้เฟลกนะครับเพื่อจะทำเป็นสแต็กจะถามเลยสิครับทำไมเราต้องนำเข้าทำไมเราไม่เอามันที่เราเอาเข้ามาทำเองครับคือเรามีดีไซน์เฉพาะของเราครับเราเลยก็ต้องมีการผ่านกระบวนการดีไซน์จากทาง R&D เพื่อจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคของเราครับมาถึงตรงนี้แล้วอันนี้คืออะไรครับแต่เมื่อกี้เราเห็นตอนผสมใช่ไหมครับเราก็จะผ่านตรงนั้นมาครับแล้วก็ขึ้นมาผสมใส่น้ำเพื่อจะทำให้ขึ้นรูปเป็นโดครับแล้วก็เอาโดเนี่ยมาผ่านเครื่องที่เราจะทำชีตติ้งให้ขึ้นเป็นแผ่นแต่ตรงนี้ที่เราเห็นมันดูลักษณะเป็นผงจริงๆมันเป็นการผสมน้ำแล้วครับแต่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นโดเลยเหรอครับใช่ครับห้องนี้ผมรู้สึกเลยว่าความชื้นแตกต่างจากห้องอื่นคือมันมีกลิ่นเหมือนเวลาเราหุงข้าวเสร็จใหม่ๆแต่อันนี้มันเป็นกลิ่นมันฝรั่งต้มมีการคุมความชื้นไหมครับที่นี่มีการคุมความชื้นครับเพื่อให้สินค้าของเรามีคุณภาพตามที่กำหนดตามดีไซน์ครับจากตรงนั้นลงมาเปลี่ยนเป็นแผ่นยังไงครับก็เมื่อกี้อย่างที่บอกครับเป็นโดใช่ไหมครับเราก็จะมีเครื่องที่ทำการโรครับนึกออกไหมครับเวลาเราทำขนมนะครับเราก็ต้องมีเหมือนกับเครื่องทำให้มันเป็นแผ่นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรแผ่นเพื่อจะทำให้มันขึ้นรูปเป็นแผ่นซึ่งแผ่นของเราเนี่ยจะมีขนาดเท่ากันทุกแผ่นขนาดความกว้างยาวแล้วก็ความหนาเท่ากันทุกแผ่นผมเดาว่าเจ้าเครื่องนี้ก็คือเครื่องตัดแล้วพอตัดเสร็จปั๊บคุณก็จะเห็นว่าฝั่งที่จะไปเป็นเลสแต็กจะอยู่ด้านล่างส่วนที่เหลือก็จะไปด้านบนทีนี้ก็จะเกิดคำถามว่าเอากลับไปใช้ใช่ไหมครับเอากลับไปใช้แน่นอนครับเพื่อจะทำให้มีความสูญเสียน้อยที่สุดวนกลับไปแล้วก็ขึ้นใหม่ๆอย่างนี้เลยครับแต่ว่ามันไม่ได้กลับไปเป็นก่อนหน้านั้นใช่ไหมครับมันจะวนอย่างนี้ครับดูแล้วก็วนกลับขึ้นไปวนกลับมาตรงนี้เลยสเตชันนี้เลยใช่ครับแสดงว่าที่วนกลับไปคือท่อนี้เหรอครับครับเพื่อจะเข้ากลับขึ้นมาในนี้เพื่อมาทำการโรใหม่แล้วก็หมุนกลับมาอย่างนี้ครับวนไปเรื่อยๆในการผลิตของเราแทบจะมีความสูญเสียน้อยมากๆเลยครับเมื่อกี้ครับที่เล่าให้ฟังว่านอกจากที่เครื่องจักรเราจะทำให้มีขนาดและความกว้างยาวเท่ากันแล้วครับแล้วก็มีทีมงานตรวจคุณภาพเนี่ยจะตรวจทุกๆ1 ชั่วโมงเลยทั้งก่อนทอดแล้วก็หลังทอดนะครับว่ามีขนาดแล้วก็ความหนาเท่าเทียมกันครับห้องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าห้องทอดร้อนมากอันนี้คืออะไรครับด้านซ้ายอันนี้คือเครื่องทอดครับที่เมื่อกี้เราเห็นว่าเราเอามาขึ้นเป็นแผ่นนะครับก็จะผ่านการทอดสงสัยอย่างหนึ่งครับถ้าใครเคยกินเลสแต็กนะครับคุณจะเห็นว่ามันซ้อนกันความโค้งมันเท่ากันหมดเลยมันเป็นเพราะว่ามีเครื่องอะไรไปจับให้มันแบบให้คุณต้องโค้งเท่านี้หรือเปล่าหรือเป็นเพราะว่าความร้อนและระยะเวลาแค่นั้นเลยครับในการทอดเนี่ยเรามีทั้งการควบคุมเรื่องความชื้นระยะเวลาในการทอดเพื่อให้โปรดักต์ของเราเนี่ยขึ้นรูปเป็นรูปแผ่นโค้งนะครับอย่างที่เราดีไซน์ไว้แสดงว่าไอ้ความโค้งองศาอะไรก็คือเกิดจากโปรเซสนี้ใช่ครับแต่มีคำถามอย่างหนึ่งว่าผมเห็นสปีดตอนออกมันเร็วนะแต่แล้วมันทอดไม่นานใช่ไหมมันมีเวลาเฉพาะของมันเลยครับเรากำหนดเวลาเพราะว่าอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณทำอาหารแล้วคุณมีการใช้พวกแป้งอเนกประสงค์มันจะมีการอมน้ำมันง่ายดังนั้นผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะมีการควบคุมคุณภาพน้ำมันแบบหนักหน่วงมากควบคุมเลยว่าจะต้องโดนเท่าไหร่ไม่ให้อมน้ำมันแล้วน้ำมันอย่างนี้เปลี่ยนบ่อยไหมครับเรามีการเปลี่ยนอยู่สม่ำเสมอนะครับตามแบบที่ R&D กำหนดมาให้เรามีการทำการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ผมว่าน่าจะเปลี่ยนบ่อยเนื่องจากว่าสีของเลสแต็กสีมันเท่ากันหมดเลยข้อ2สีมันยังไม่ทางไปทางแบบทองเข้มมันจะออกแนวเหลืองแบบสว่างสดใสซะมากกว่าตอนคุณจำได้ไหมตอนก่อนเราเข้ามาจะมีวิดีโอประมาณเซฟตี้ระวังอพยพยังไงถ้ามีปัญหาอย่าทำอะไรหนึ่งในสิ่งที่เขาบอกห้ามทำคือหยิบกินแล้วก็แบบใครมันจะมาหยิบวะแต่พอมาดูแล้วแบบไม่แน่นะมันน่ากินอยู่ปกติเวลามาโรงงานทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าห้ามแตะห้ามจับห้ามกดปุ่มอะไรที่นี่เป็นที่เดียวที่บอกว่าอย่าหยิบอาหารกินนะครับย้อนกลับมาเรื่องน้ำมันนิดนึงครับความที่เรารู้ว่าเมื่อไหร่ต้องเปลี่ยนแสดงว่าข้างในตู้ทอดเนี่ยก็ต้องมีดีไวซ์ที่เอาไว้วัดค่าน้ำมันใช่ครับเรามีอุปกรณ์ที่สำหรับวัดค่าน้ำมันแล้วก็ตรวจสอบน้ำมันอยู่ตลอดเวลาเลยครับเพราะว่ายอดขายระดับเป็นล้านซองมันไม่ใช่การทำระบบแบบเล็กๆแล้วอ่ะมันเป็นระบบเครื่องที่เราเห็นคือแบบมันใหญ่มันไม่ใช้คนแล้วมันแบบเค
รื่องจักรมันคือล้ำมากอ่ะ ที่ยืนอยู่นี่โรบอทนะ เฮ้ยโรบอทไว้เป็นแล้ว ถามเพิ่มนิดนึงครับไอการที่เราต้องดีไซน์ให้มันแบบเป็นเดินอย่างเงี้ยครับ มันทำให้เรากระจายตัวเดี๋ยวเราจะไปเห็นตรงนั้นนะครับว่าพอมันกระจายตัวปุ๊บอะครับมันก็จะเรียงเพื่อจะเข้าที่เราจะเอาขนมใส่เข้าไปในกระป๋องนะครับ ทำอย่างนี้เพื่อมันกระจายตัวออกจากกัน มันกระจายตัวออกจากกัน ซึ่งเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปที่มันเป็นรอนๆเนะครับถ้าเรียงตั้งๆเนี่ยเขาใช้มือคนนะครับค่อยๆวางซ้อนกันไป ไม่ เรื่อย ใช่ครับไม่ใช่ครับ น้ำที่กระโดดแบบพอแล้ว ก่อนเราจะมาถึงห้องนี้ มันมีห้องเนี้ยครับอุ่นๆแล้วกลิ่นมันหอมแบบหอมมากๆหอมแบบบ้าคลั่งอะครับห้องอะไรครับก่อนมาห้องนี้ ห้องที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเป็นห้องที่เรามีม่านโรยซีซันนิ่งของเรานะครับเพื่อให้มีความมั่นใจว่าทุกแผ่นนะครับมีซีซันนิ่งเท่ากันทุกแผ่น เพื่อเราจะได้มีรสชาติครบเต็มทุกแผ่นครับ ๆ ตอนนี้ทำรสชาติอะไรอยู่ครับ ตอนนี้ทำซาวครีนแอนด์ออนเนียนครับ รสอันดับหนึ่งในใจผมรสตาวครีม ถ้าบอกว่าไอ้เมื่อกี้อยากหยิบมานะ อันเนี้ยโคตรอยากหยิบเลย อยากเอานิ้วไปกั้นอ่ะ แล้วให้มันกองเข้าไปในมืออะ ตรงเนี้ยครับเป็นที่เราทำมาเพื่อจะให้แผ่นเลสแต็กของเราครับเรียงตัวให้มันเท่ากัน แล้วก็เอาไปใส่ในเมื่อกี้ที่ถามนะครับว่าเฮ้ยมีคนเอาไปใส่ในกระป๋องหรือเปล่าครับมันเป็นเครื่องจักรทั้งหมดเลยครับทำให้แผ่นทุกแผ่นเรียงตัวกันแล้วก็ไปใส่ในกระป๋อง ให้หนึ่งคลิปได้ไหมมันน่าดูมากเลยมันเพลินอ่ะ สำหรับผมนะ สวยงามมากให้คุณคิดถึงนี่เว้ยช่วงปีใหม่แล้วเป็นทางด่วนหลายๆอันรถกำลังวิ่งไปพร้อมกันอย่างมีระเบียบมันไม่ใช่รถติดนะ แต่มันเป็นรถที่วิ่งออกไปแบบเหมือนไฮเวย์ขนมอ่ะ ใช่ แบบสวยงาม มันเหมือนดูเนี่ยดูไอ้สกรีนอ่ะที่พักจอของทีวีอ่ะมุมสูงอ่ะไหลลื่นๆเลยอันเนี้ย มีคำถามครับคุณโอหลังจากทอดนะครับ ถ้าแผ่นมันเกิดแตกขึ้นมาเราทำยังไงอะครับ ต้องพูดอย่างนี้ครับจำนวนแผ่นที่แตกน้อยมากเลยครับสูตรการผลิตของเราอะครับตั้งแต่ที่ถามเมื่อกี้ครับในการมีส่วนผสมที่ถูกต้องนะครับมีการขึ้นรูปชิปติ้งที่ถูกต้องทอดตามเวลาที่เรากำหนด โอกาสที่มันจะแผ่นมันจะแตกในการขั้นตอนการผลิตนะครับมีค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยครับส่วนใหญ่อะเราจะป้องกันไม่ให้มีการแตกก่อนที่เราจะผลิตเข้าไปในคานิสเตอร์ส่งให้กับทางลูกค้าครับ ถ้าให้ผมเดา มันเกิดจากการทำเส้นโค้งที่ถูกต้อง การทอดอุณหภูมิที่เขาดีไซน์ไปแล้วว่า อันเนี้ยมันทำให้แผ่นมันแข็งแรง เหมาะกับการขนส่ง พอมันป้องกันการขนส่งแล้ว การที่อยู่ในรายการผลิตมันยิ่งเหมือนเป็นของที่มันง่ายมาก หรือจริง ๆ แล้วไอ้ความโค้งของแผ่นเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่ทำให้แผ่นมันแข็งแรงขึ้น เพราะถ้าเป็นแผ่นแบนตรงๆ อาจจะหัก ๆ ง่าย ถูกต้อง ผมว่ามันน่าจะมีวิทยาศาสตร์บางอย่าง แล้วก็เครื่องจักรเขาสมูทด้วยสังเกตโปรเซสอ่ะตั้งแต่โค้งมาแล้วตรงที่มันลงอ่ะมันค่อยๆวางหมดเลย ผมมีคำถามต่อฮะก็ได้ว่ารายการผลิตเนี้ยสมมติว่าเนี้ยเราทำซาวครีม ถ้าเราจะเปลี่ยนรถก็แค่เปลี่ยนซีซันนิ่งตรงนี้เฉยๆหรือเปล่าครับ ใช่ครับถูกต้องครับ อ๋อ แล้วทีนี้ตารางของโรงงานนะครับ เวลาเราทำตารางโรงงานเราจัดยังไงครับ เราจัดว่า เอ้ย อันนี้ขายดี มีออเดอร์มา วันนี้เราผลิตอันนี้ หยุดอันนี้อย่างนี้ป่ะฮะ ใช่ครับก็คือโดยหลักการแล้วครับก็คือเราจะรู้ล่วงหน้าว่าเราจะมีออเดอร์มีดีมานจากทางลูกค้าเท่าไหร่ เราก็จะรู้ล่วงหน้าเราก็จะทำการ forecast แล้วว่าโอเครถนี้ขายดีแล้วก็จะมีไซส์อีกนะครับว่าไซส์นี้ขายดีอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรารู้ว่าไซส์ไหนรถไหนขายดีเราก็จะมาจัดการผลิตแล้วว่าในแต่ละสัปดาห์เราจะเดินแต่ละตัวจำนวนเท่าไหร่ อะไรเป็นตัวเริ่มก่อนขึ้นอยู่กับจำนวน inventory ที่เรามีอยู่ในมือนะครับถ้าตรงไหนที่มี inventory ใกล้จะหมดแล้วเราก็เริ่มผลิตก่อนนะครับอยู่ตามที่ดีมานกับ inventory ที่เรามีอยู่ เราเห็นแล้วอ่ะ นี่ไง กล่องมันมารอแล้ว นี่ก็คือพอกล่องมันลงมา อันนี้ก็เข้าล็อก อันนี้ นี้ ก็ เลย เข้าไปอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็จะมีตัวบอกว่าต้องเอาเข้าจำนวนเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีตัววัดว่าน้ำหนักเท่าไหร่ตามที่เราเขียนไว้ทุกอันเท่ากันหมดเลยอะครับเรามีความมั่นใจว่าน้ำหนักของทุกคานิสเตอร์เนี่ยเท่ากัน มันปล่อยไปเป็นล็อตๆนะ พอมันได้น้ำหนักเสร็จมันก็หยุดก่อน แล้วก็ดันเข้า แล้ว ไป ก็ไปต่อ ผมดูแล้วเมื่อกี้นับอยู่ 24 8 3 24 ทีละผลิตทีละ 24 ทีละ24 ล็อตหนึ่งอ่ะ เฮ้ย มันมีอะไรน่าสนใจอย่างหนึ่งผมเห็นแล้ว เวลาใส่อ่ะ ใส่ทั้งก้นก่อนเหรอครับ ใช่ครับคือเดี๋ยวจะไปดูตอนที่เราผลิตกระป๋องนะครับจะเห็นว่ามันเริ่มจากการที่เราปิดฝาก่อนนะครับแล้วก็เอาฝาพลาสติกครอบแล้วก็เอาขนมยัดใส่จากข้างล่างแล้วเราจะไปปิดตัวข้างล่างเมทัลเอ็นข้างล่างทีหลังนะครับ โอ้โห กระป๋องเยอะมาก ว้าว ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราเอาไว้สำหรับทำคูลิ่งนะครับเนื่องจากเวลาเราทอดออกมาถูกไหมครับชิปเราเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เพื่อทำให้อุณหภูมิระหว่างกระป๋องสินค้าเท่ากันก่อนที่เราจะปิดนะครับเราก็จะมีการทำคูลิ่งตรงนี้ก่อนก็วิ่งไปเพื่อทำการคูลิ่งแล้วก็ไปปิดตรงนั้น แอบเห็นตัวหนังสือบนกระป๋องนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย อันนี้เราทำส่งไปขายที่ไหนป่ะฮะ เรามีทั้งของที่เป็นเอ็กซ์พอร์ตแล้วก็เป็นของที่ผลิตขายในประเทศด้วยครับ แต่ว่าจริงๆ ที่ไทยเราเนี่ย ก็ทำเลสแต็กส่งไปทั่วโลกเลย ส่งไปในอาเซียนเลยครับ อาเซียน โอเค ครับก็เราส่งหลายประเทศเลยครับ ส่งทั้งมาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็หลายที่ในอาเซียนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเครื่องที่สำหรับมีการปิดเบเทอร์เอ็นก้นของกระป๋องนะครับเพื่อที่จะ
เอาสินค้าส่งให้กับลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ตอนแรกมันก็วิ่งมาดีๆอยู่ แต่พอเข้าเครื่องเนี้ยมันหมุนแบบหมุนติ้วๆเลยครับเพราะอะไรอะครับ เพราะว่าตอนที่เราเอาฝาที่เป็นวงกลมครับให้มันงอเพื่อจะลงไปในกระป๋องเพื่อจะปิดพอดีอะครับมันต้องมีการหมุนนะครับให้มันลงพอดี ก่อนที่เราจะปิดนะครับต้องอธิบายนิดนึงเหมือนกับที่คราวที่แล้วมาของตรงที่เป็นเลอะครับเรามีการเอาออกซิเจนออก แล้วก็มีการใส่ไนโตรเจนเข้าไปเพื่อให้สินค้าของเรามีความสดแล้วก็มีคุณภาพที่ถูกต้องก่อนถึงมือของลูกค้าครับ ถ้าเราจำได้คุณก็ดูย้อนไป ตอนที่เป็นเลที่เป็นถุงเป็นซองอะนะครับขั้นตอนสุดท้ายจะมีการอัดไนโตรเจนไป แล้วทำให้เกิดความพองเพื่อให้การขนส่งมันดีด้วยข้อ1ข้อ2มันทำให้กรอบด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับมันทำให้สินค้าของเรากรอบที่ใช่อยู่ตลอดเวลาครับ ไนโตรเจนกับออกซิเจนคือไนโตรเจนอ่ะมันช่วย ถ้าผมจำไม่ผิดคือไนโตรเจนมันเป็นก๊าซเฉื่อยแล้วมันจะไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับตัวอาหาร ให้คิดว่าถ้าคุณทอดมันฝรั่งไว้แล้วคุณเอาวางไว้เจอกับออกซิเจนมันจะออกซิเดตก็คือทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วมันก็จะหืนมั่งเหนียวมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆออกซิเจนเป็นก๊าซที่อันตรายนะเนี่ยเราหายใจกันอยู่ทุกวันคุณผู้ชมหยุดหายใจสักพักสิเฮ้ย คุณเอนี่เก่งนะครับจำได้ทุกอย่างเลยขอบคุณมากๆเลยครับที่ เขาด่าสุภาพดีนะ พนักงานที่นี่มารยาทดีจัง เรียบร้อยแล้วก็ไปต่อ อันนี้ขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอครับ อุ้ยขึ้นรูหายไปเลย ไปไหน อันนี้คืออะไรฮะอันนี้ส่งให้มนุษย์ต่างดาวเหรอฮะ ไม่ใช่ครับเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปทำการแพ็คใส่กล่องนะครับ ไปสู่โซนต่อไปเลย ใช่มาถึงโปรเซสที่จะทำการแพ็คอยู่ข้างบนนะครับ ว่าจะถามเลยว่าใช้ซัพพลายเออร์การสร้างกล่องสแต็กเนี่ยมาจากไหน อ๋อไม่ได้จ้างครับเราผลิตขึ้นมาเองเลยครับในกระป๋องของเราเนี่ยมีกระดาษทั้งหมด3ชั้น2ชั้นที่อยู่นอกสุดกับตรงกลางเนี่ยเป็นกระดาษที่รีไซเคิลได้แล้วก็ข้างในเป็นส่วนที่สัมผัสกับขนมของเราเป็นส่วนที่กระดาษที่ปลอดภัยเหมาะสมกับการใส่ขนมเข้าไปอะครับเราทำตรงนี้ปุ๊บเอา3ส่วนมาประกอบขึ้นมาเป็นขึ้นรูปมาเป็นรูปกระบอก แล้วก็ไปทำการตัดตรงนั้น การที่เราทำแพ็กเกจเอง เพราะว่ามันช่วยลดคอสให้ด้วยไหมครับ ต้องเล่าอย่างนี้สมัยก่อนนะครับ เรานำกระป๋องเข้ามาจากโรงงานอื่นก่อน แล้วเราก็มาคำนวณดูแล้ว การลงทุนเครื่องจักรแล้วมาทำเอง นอกจากจะประหยัดเรื่องคอสแล้วครับ เรายังทำให้มีคุณภาพที่เราต้องการได้ด้วยอีกต่างหากครับ คุมเรื่องความสะอาดได้ง่ายกว่า เพราะว่าถ้าเราสั่งมาจากที่อื่น ระหว่างขนส่งมันอาจจะมีปนเปื้อน อีกอย่างหนึ่งอาจจะลดเขาเรียกว่าค่าขนส่งด้วย สมมติคุณเท่านี้ก็จริง แต่พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บคุณคิดดูเดี๋ยวว่ากล่องกระดาษใส่รถอะจำนวนมากเป็นล้านๆกว่าจะขนรถมา มันไม่อาจจะไม่คุ้มค่าค่าขนส่งด้วย เราก็เลยมาเริ่มทำเองนะครับ เราเริ่มทำเองแล้วก็ตอนแรกสุดเริ่มจากที่นี่ก่อนแล้วก็โรงงานอื่นเราก็ทำเหมือนกัน อ๋อแสดงว่าเจ้ากระดาษสีขาวๆที่ดูสะอาดนั่น คือฝั่งที่สัมผัสกับอาหาร ใช่ครับ แล้วมารวมกันด้วยเครื่องนี้ รวมกันด้วยเครื่องนี้แล้วก็ขั้นตอนต่อไปพอเราได้ขึ้นรูปมาเป็นรูปกระป๋องแล้วใช่ไหมครับเราก็เอามาพันฉลากแล้วก็ตัดไปตามไซส์มันจะมีหลายไซส์อะครับของเรานะครับมีไซส์42 กรัม 100 กรัมเราก็มาตัดจากนั้นก็เอาตัวคานิสเตอร์ที่ตัดแล้วครับผ่านโปรเซสขึ้นไปเอามาปุ๊บเดี๋ยวเราไปทำการปิดฝา อ๋อฝากระดาษซีลที่อยู่ด้านใน ใช่แล้วก็จากตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวจะวนไปปิดฝาที่เป็นพลาสติกรอบหนึง นี่ไงปิดฝาแล้ว ซึ่งการปิดฝาตรงเนี้ยมีความเร็วประมาณ300กระป๋องต่อนาทีเร็วมาก อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน ใช่ครับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปรวมกับตรงนั้นที่เราเห็นนะครับตอนที่เอาขนมมาใส่ แสดงว่าวันนี้เราจะทำรถอะไร เราก็ทำให้แพ็กเกจจิ้งมันเป็นรถนั้นด้วย ใช่ครับถูกต้องครับ มันก็อะไรกันไป ถูกต้องครับโปรเซสของที่โรงงานเนี้ยครับก็คือผลิตกระป๋องพร้อมกับผลิตขนมไปด้วย อันเดียวกันเลยอินไลน์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องอะไรนะครับ Quality Wall ค่ะ ทำไมเรียกว่า quality wall กำแพง Wall เนี่ยนะ กำแพ ครับ ง อ๋อ ปิดกั้นความคุณภาพเหรอฮะ อันไหนไม่ถึงก็ห้ามข้ามกำแพงนี้ไป เป็นยังไงบ้างคะใน process ร้อนฮะ ต้องขอโทษด้วย น่ากินจริงๆ เข้าใจแล้วครับทำไมมีวิดีโอเตือนว่าห้ามกิน แล้ว Quality Wall ทำอะไรบ้างครับพวกนี้ ก็ Quality Wall ค่ะ จริงๆ นอกจากในไลน์ที่เรามีการตรวจสอบคุณภาพแล้วเนอะเราก็ยังมีการมาทำ Quality Wall เพื่อจะให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกกระป๋องอะค่ะ เราไปสู่ผู้บริโภคในคุณภาพที่เราคอนโทรลไว้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเทสนะคะ เราก็จะมาตรวจตัวแพคเกจจิ้งนะคะ อันนี้คือสุ่มมาเหรอครับ ใช่ค่ะ สุ่มมาจากในไลน์ผลิตนะคะ ช่วยกันตรวจเลยก็ได้นะ อ๋อ คะ อันนี้คือสาธิตเหมือนเราตรวจนะ ใช่ค่ะ เราตรวจยังไงบ้างครับ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญในการมาทำการตรวจนะคะ ก็ก่อนอื่นจะดูแพคเกจจิ้งนะคะแพคเกจจิ้งมียับหรือเปล่า มีบุบมีอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วก็เรามาดูเดทโค้ดนะคะ ผลิตวันนี้เนาะเดทโค้ดของเราแล้วก็ best before เชฟไลท์1 ปี แล้วก็เดทโค้ดเคลียร์เนาะไม่มีเบล เอ๊ะ อ เดี๋ยว อะไร นะ ถ้าสแต็กนี่คือ 1 ปีแล้วถ้าเป็นเลธรรมดาครับ เลธรรมดาจะ 6 เดือน 6 ค่ะ เดือน อันนี้เรามีการใส่กระป๋องเป็นอย่างดี อ่ะ ค่ะ อย่างนี้ ก็เล ถือว่าผ่านไหมฮะ เซฟไลท์ยาวขึ้นผ่านค่ะ ก็อันนี้ซึ่งเวลาที่เราให้คะแนนนะคะเราก็จะมีการให้คะแนนว่าโกเนาะถ้าเรามองทุกอย่างโอเค ไม่มีดีเฟกอะไรโก
ถ้ามีดีเฟกต์บ้างแต่ยังเทียบเท่ากับ standard อยู่ก็ go take action อ๋อ go take action แล้วก็ no go แปลว่าไม่ผ่าน โอเค นั่นแปลว่าต้องไปหยุดลายหรือแก้ไขในลายทันที ของ โอเค ทุกอย่างจะไม่ถูกปล่อยออกสู่ผู้บริโภค ซึ่งที่ผมดูอันนี้อยู่ก็คือ Go ก็เดี๋ยวจะถามว่าทุกท่านดูหมดแล้วนะคะ ให้คะแนนนะคะ 1 go take action no go 1 2 3 Go โอเค ทุกคนเห็นว่า go ค่ะ แล้วในนี้มีกรรมการกี่คนคะในห้องนี้ ส่วนใหญ่จะมีผู้เชี่ยวชาญค่ะ อยู่ประมาณ 6-7-8 คนค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีความเห็นหลากหลาย หลากห ใน ลาย การดูใช่ พอเราตรวจแพคเกจจิ้งเสร็จนะคะ เราก็จะมาตรวจ appearance ของขนมนะคะ ก็เปิดกระป๋องกันได้เลย แกะหมดเลยทุกคนเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ แกะตัวที่เราจะเทสนะคะ ซึ่งอันนี้เราเป็นสแตนดาร์ดของเรานะคะ เป็น reference ของเรา ที่เราจะดูว่าเวลาที่เราผลิตมาแล้วรสชาติเหมือนหรือ texture เหมือนกับสแตนดาร์ดของเราไหมนะคะ แล้วมีสีให้ดู ใช่ เปรียบเทียบ ว้า เนี่ยค่ะ แล้วก็ดูได้เลยว่า สีการโค้งอะไรต่างๆ เหมือนยัง ยังไม่จับเนาะ ดู appearance ว่าเหมือนกับ standard ไหมนะคะ เหมือนไหมคะ หรือว่า เสียงอะผมได้ยินเสียงอะตอนเนี้ย Go ก็ให้คะแนนเหมือนเดิมค่ะ go take action no อันนี้นะใช้ ค่ะ ตัวนี้นะ เดียวนะ ใช่ โอเคโอเคแบบ ดู นี้ ได้ นะ เลย เหมือนกัน โอเคครับพร้อมครับ ให้คะแนนค่ะ 1 Appearance 2 3 Go โอเค คราวนี้มาถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยค่ะ ชิมค่ะ โดยที่ครั้งนี้เราจะดูเรื่อง เรา อัน จะ นี้ ดูอั อั น น นี้ นี้ ก่อน น่าจะหิวใช่ไหม ไม่ว่า คะ อันนี้ มันไปอย่างร้อยมือแล้ว อันนี้เราจะชิมรสชาติก่อน อันนี้ก่อน นะคะ โฟกัสที่รสชาติชิมเรฟเฟรนซ์ก่อนก็ได้ค่ะ อ๋อ เพื่อเป็นตัวเปรียบเทียบว่าเรฟเฟรนซ์เรารสชาติเป็นยังไง เวลาที่เราเลือกเรฟเฟรนซ์เราจะเอารสชาติเดียวกันมาเทียบ ตรงนี้โทษมีเป๊ปซี่ไหมครับ แล้วก็ชิมตัวอย่างที่เราจันเพิ่มมาจากไลน์เลยนะ ไม่แน่ใจเลย นัวเนาะ ให้คะแนนกันนะคะ 1 2 3 โอ้ โอเค คราวนี้ชิมอีกทีค่ะ เน้น texture เหมือนกับ standard ไหม เริ่มที่ standard ก่อนก็ ได้ก่อนนะ ไม่รู้นะไม่รู้ แป๊บนะวันหนึงชิมกี่รอบอะครับ ก็เราทำทุก 4 ชั่วโมงค่ะ อยากเข้าเที่ยงเหมือนกันเนาะ มีคำถามครับ คนที่ทำงานห้องนี้เนี่ยเขามีอาชีพชิมอย่างเดียวเลยไหมครับ ไม่ค่ะ เราวนกันเพื่อไม่ให้มีความ โอ้ เรียกว่าให้มีความหลากหลายเห็นต่าง เพราะว่าผู้บริโภคเราฟิกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมคะ หมายถึงว่าถ้าเกิดมีงานง่ายๆแบบนี้ผมอยากสมัครอยู่ มาถึงเคี้ยวโอเคเคี้ยวโอเคกลับบ้าน เลิกงาน ไม่ค่ะ แต่ว่าเราต้องฝึกนะคะ ผู้ที่ ครับ มาชิมอย่างนี้ ให้สามารถดีเทคความแตกต่างได้ ถ้าเกิดเรามีปัญหาในการผลิตก็สามารถดีเทคได้ จริงๆ แผนกเนี้ยครับเขาใช้วิธีการสุ่มเป็นกระป๋องมาลองชิมดูนะครับ เพราะว่าก็เคยลองชิมทุกกระป๋องแล้วไม่มีของขายครับผมเขาก็เลยยกเลิกระบบนี้ไป อยู่บ้านก็เจอลูกออกมาเจอไอ้นัทอีกดียอดเยี่ยม เป็นยังไงบ้างคะไปในไลน์กันมาแล้ว น่ากินครับ น่ากิน ทังโอ้ เหนื่อยไหมคะ ถ้าเหนื่อยเนี่ยนะคะ ถึงเวลาพักเราต้องมาพักเบรกกันด้วยสแต็กค่ะ เอ้ยเหมือนปีนี้จะเป็นแมสเซจนี้ป่ะครับ ใช่ค่ะ ทำไมถึงต้องเป็นเลสแซกในปีนี้ครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเหนื่อยๆนะคะ ขนมที่จะกินแล้วรู้สึกว่ากินได้เพลิน กินแล้วไม่ต้องรีบกินแล้วอร่อย ก็คือต้องเลสแต็กนี่แหละค่ะ แต่จริงเนาะเพราะว่าทำงานอยู่บางทีก็แบบเหมือนเปิดปุ๊บกิน2-3 คำพักก่อนปิดนะแต่มันเนี่ยเอาอีก2 คำเอามีกาแฟมาพอดีกินหน่อยเวิร์กอยู่โต๊ะออฟฟิศ ผมแชร์ในมุมที่ผมชอบกินเลสแต็กได้ไหมซึ่งถ้าเป็นตัวออริจินอลเนี่ยผมแนะนำถ้าเกิดคุณชอบรสมันฝรั่งเนี่ยคุณไปนี่เลยสีเหลืองเลย มันจะได้รสมันฝรั่งแต่พอแบบคนที่ชอบกินซีซันนิ่งแบบผมอะเวลากินเลสแต็กอะมันจะแบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านกว่า งั้นเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันตั้งแต่ต้นเลยค่ะ เมื่อกี้เข้าไปเห็นในไลน์แล้วเนาะค่ะว่าเวลาที่ทอดออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้มาเป็นแผ่นมันฝรั่งนะคะ ก่อนที่จะคลุกผงปรุงรสมันเป็นยังไง อยากรู้อยากรู้ เราไม่เคยเนาะ อันนี้เหรอครับ ใช่ค่ะ อันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้ชิมกันเลยค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ผ่านเขาเรียกม่านผงปรุงใช่ไหม ใช่ค่ะ อันนี้ทอดออกมาเลยค่ะ หอมๆ เป็นไงคะหอมอะไรคะ หอมมันฝรั่งทอด อันนี้นะคะแค่เป็นแผ่นมันฝรั่งทอดที่ยังไม่ใส่ผงปรุงรส มันก็จะมีความกรอบใช่ไหมคะ มีความ
หอมมันฝรั่งทอดแบบธรรมชาติของมัน ตัวเนื้อสัมผัสตัว texture ของมันเป็นไงบ้างคะกินแล้ว ผมว่ามันกรอบๆนัวๆหอมมันฝรั่งหน่อยๆผมว่ามันเป็นรสชาติที่กลมๆแล้วกัน สิ่งหนึ่งที่เป็นลักษณะสำคัญของตัวเลสแต็กเลยนี่ก็คือเนื้อสัมผัสเลสแต็กมันต่างจากเลธรรมดายังไง มันมีอยู่หลายปัจจัยอันแรกเลยเริ่มจากการที่เราออกแบบสูตรของมันสูตรของมันเนี่ยค่ะเราต้องใช้ตัววัตถุดิบซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำสเต็กเนี่ยก็คือตัวมันฝรั่งแต่เราต้องใช้ในสัดส่วนที่มันเหมาะสมซึ่งอันเนี้ยค่ะพอตัววัตถุดิบที่เป็นมันฝรั่งอะค่ะมันจะทำให้มีความกรอบอันที่สองดูที่ตัวแผ่นมันนะคะมันมีความโค้งมีความบางที่มันสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเวลาใส่ไปในปากเข้าไปปุ๊บนะคะพอกดลงไปความกรอบมันจะกระจายไปทั่วแผ่น ลองทำแบบพี่เขาบอกเข้าไป นะคะ แล้วก็กด รูปทรง มันจะให้ความรู้สึกว่ากรอบกระจายตัวสม่ำเสมอ โอเค ผมเรียกว่านี่ได้ไหมฮะ ถ้าเกิดคุณชอบกินเลสแต็กอ่ะ คุณชอบกินรสชาติที่กรอบร่วนเบา แล้วก็รสน้ำมันจะเบากว่าประมาณ ใช่ นั้น ค่ะ เป็นความกรอบที่คือตัวสูตรของมันนะคะเราออกแบบให้มันมีโครงสร้างที่มันแข็งแรง แต่มันจะไม่แข็งกระด้างเห็นไหมคะเพราะต้องแข็งกระด้างมันก็จะรู้สึกกระด้างไป อันนี้มัน วันนี้มันเสื้อสีเหลืองด้วย โอ้ยตายแล้วตายเขาต้องกูคิดว่าเป็นอุดรหนองประจักษ์วะเนี่ยเป็นหนองประจักษ์วะเนี่ย นะคะทีนี้พอมันกรอบที่ใช่มันเลยเป็นกรอบที่ใช่กรอบเนียนเต็มคำเวลาเราเคี้ยวไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าระหว่างตัวเลถุงกับเลกระป๋องเลสเต็กมันต่างกันยังไงอันนี้เดี๋ยวเริ่มจากให้ทานเลถุงก่อนค่ะจริงๆตัวแรงบันดาลใจตอนที่เราออกแบบตัวรสชาติของมันนะคะตัวเลคลาสสิกเนี่ยเราอยากให้มันมีความหอมของมันฝรั่งหอมแบบธรรมชาติของมันแต่ว่าเวลาเรากินไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเลมันจะกรอบเบาๆใช่ไหมคะรสชาติก็จะเบาๆดูเป็นหอมมันฝรั่งทอดแบบธรรมชาติ ผมว่าคุณผู้ดูหลายคนไม่ค่อยได้เปิดคู่กันปะ เทียบไม่เคย เพราะส่วนมากคุณถ้าคุณกินอยู่บ้านคุณกิน อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่พอมาเปิดคู่กันอ่ะกินดูมันก็สนุกดีเหมือนกันนะคุณลองซื้อทั้งสองอย่างมากินพร้อมกันดู มันจะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันในเรื่องของเนื้อสัมผัสแม้กระทั่งตัวรสชาติเอง มันก็จะมีความกรอบมีความหอมที่มันชัดขึ้นด้วยความที่มันหนาขึ้น ทีนี้เวลากินมีเทคนิคในการกินยังไง ให้ได้ประสบการณ์ของรสชาติที่มันเข้มข้นมากขึ้นเอาไงด้านนี้ขึ้นด้านนี้มันโค้งขึ้นนะคะเตะกลับ บอกนะ กลับบ้าน รับขึ้นลิ้นพอดี แปะไปกับลิ้นอ๋อเหมือนซูชิเลยพริกนิดนึง รสชาติเป็นไงคะ ผมว่าอันเนี้ยดี อันนี้เหมาะกับอยู่ออฟฟิศพักเบรกกินสบายๆ อันนี้โอเคเลย อันนี้อาจจะแบบเย็นๆหน่อย สังสรรค์ก็อีกแบบหนึ่ง คุณผู้ดูคนไหนว่างๆลองนะครับ ซื้อแบบสแต็กมา แล้วก็เทียบกับเลแบบธรรมดา ลองกินคู่กัน มันถึงจะเข้าใจอ่ะ มีคำถามครับ ว่าตัวออริจินอลครับ มันคือตัวที่เราทอดออกมาไม่โรยซีซันนิ่งแล้วใส่แต่เกลืออย่างเดียวอย่างนี้ป่ะครับ อันนั้นเป็นของเลค่ะ ส่วนเลเนี่ยเราจะใส่แต่เกลืออย่างเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสเต็กเนี่ยค่ะเราจะใส่ผงปรุงรสที่มีความอร่อยนัว อ๋อจะนัวกว่า จะนัวกว่าค่ะ เพื่อที่ให้รสชาติมันเข้มข้นงั้นเดี๋ยวเราไปรสชาติถัดไปเลย ได้เลย นะ ครั คะ บ อันนี้ก็เป็นรสชาติที่ยอดนิยมอีกรสชาติหนึ่งก็คือโนริสสาหร่าย เขาบอกว่าอันนี้เป็นซีซันนิ่งอันดับหนึ่งหมายถึงว่าถ้าแบบมีการปรุงรสล่ะอันนี้คือยอดขายอันดับหนึ่ง ใช่ค่ะ กินได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่นะคะ เป็นรสชาติที่กินสบายกรอบอร่อย ไง หอมอร่อย ไหนบอกเมี่ยงคำอันดับหนึ่งยังไงตัวเลขเขาบอก บ้านกูไง ถ้าบอกบ้านกู ตัวสเต็กเนี่ยถ้าดูดีๆ นอกจากที่มันจะเป็นผงปรุงรสแล้วเนี่ยยังใส่ให้มีตัวสาหร่ายเข้าไปในตัวชิ้นเนื้อมันด้วย ไปต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ ที่ถูกใจคนไทยชอบกินซีฟู้ดเวลาเราออกแบบสูตรขึ้นมานะคะ เราก็เริ่มมาจากซีฟู้ดทำไงให้ถูกใจคนไทยใส่ความเผ็ดเข้าไป มันก็เลยกลายเป็น spicy lobster มีความพรีเมียมมีความไทย ตัวนี้เหมือนไม่มีในตัวเลธรรมดาใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่มีค่ะ นี่รสเขาเรียกรสพิเศษสำหรับทางเลสแต็ก อันนี้เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยไหมฮะ ไม่มาอยู่ ลองชิมเลยค่ะ อยู่ในตัว all in one เลยค่ะ ถ้าเทียบกับมันฝรั่งด้วยกันนะไอเนี่ยเผ็ด ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโหนดที่เผ็ด แต่ว่ามีความซีฟู้ด มีเผ็ดท้าย อันนี้คนไม่กินกุ้งนี่ทานได้ไหมฮะอันนี้ อันนี้ไม่ได้ค่ะ ถ้าคนที่แพ้กุ้ง อันนี้เนี่ยเราจะมีข้อมูลตัวสารก่อภูมิแพ้หรือสารอะเลอร์เจนเตือนไว้อยู่ที่ข้างฉลากค่ะ แสดงว่ามีการใส่ กุ้งจริง กุ้งลงไปจริง ๆ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ซึ่งตะกี้ก็ลองกินที่ลองโค้งๆให้รับกับลิ้นใช่ไหมครับ ซึ่งบางคนหยิบพลาดหยิบขึ้นมาท่านี้
นะครับวิธีการก็คือเอียงหัวนะฮะ ไปได้เว้ย แล้วก็จะทำให้ชิมรสชาติได้อย่างที่คุณพี่เขาว่า มาอันนี้นี่รสชาติอันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก ผมก็ภูมิใจเหมือนกัน อันนี้เป็นรถอันดับหนึ่งในใจผมอยากรู้ว่ายอดขายของที่นี่เป็นอันดับสูงๆบ้างไหมครับ เป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของเราเลยค่ะ ความพิเศษของอันนี้นะคะ นี่คือปรับปรุงสูตรใหม่ค่ะ ให้มันอร่อยเข้มข้นยิ่งขึ้น มีความครีมมี่ของซาวครีม มีความหัวหอม แต่ว่าผสมผสานกันให้มันบาลานซ์กันกลมกล่อมอร่อย เข้มข้น แต่ความครีมอะชัดตั้งแต่ข้างในแล้วนะ ที่เราลองในห้องเมื่อกี้ ใช่แต่ผมว่าหอมขึ้นนะ อย่างชัดเจนและกินแล้วอยากดูหนังสักเรื่องฮะ มันนัวขึ้น มันนัวๆแบบนมติดลิ้นนิดนึง แล้วไอ้เขียวๆข้างบนเนี้ยครับ อันนี้เนี่ยเป็นผงผักที่เราทำเป็นผงผักจริงๆเลยค่ะ ใส่โรยเข้าไปให้มันดูมีสีสันให้ดูมีความน่ากินมีความหอมมากขึ้น ถ้าเป็นสแต็กผมให้อันนี้ นัวมากเลยอะผมได้เป็นรสอันดับหนึ่งของผม ทีนี้นอกเหนือจาก 4 รสชาตินี้แล้วพี่ยังมีรสชาติใหม่อีกอันหนึงที่อยากให้ลองชิมกัน คือกำลังจะวางขายอะครับ กำลังจะวางขายยังไม่มีใครได้ชิม อันนี้ให้พี่เสือชิม เย่ เป็นกลุ่มแรกเลย ขอบคุณครับ ชิมแล้วบอกว่านึกถึงอะไร โอเค ได้ครับ โอ้โห ชอบเลย ได้ อันนี้ เทส ลายเทสอีกแล้ว ชอบ มาเลยบายเทสมาเลย อ่า เอามา ขอบคุณครับ แกะจากซองเลยเรามาดมกลิ่นกันก่อน กินก่อนนะ เผ็ด กินเผ็ด มีความเปรี้ยวอยู่ในนั้นป่ะ เผ็ดๆเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยว ต้มยำเหรอ ๆทำไมผมได้กลินสโมกวะ สโมกว่ะ มีเฮิร์บ กลินยุโรปเลย ถูกแล้วค่ะ มาถูกทางแล้วมาถูกทาง คืออาหารแบบไม่ใช่ของไทยอะ ดันเผลอไปเห็นช่อหลากแล้ว โดนสปอย มันมีแกงนิดๆมีแบบ ใช่ ทำบาร์บีคิวหน่อย ต้มย ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นถ้าต้มยำเนี่ยต้องเปรี้ยวแหลมๆเด่น ๆ แต่ผมว่าต้มยำควรจะมีกลิ่นตะไคร้นะ เยอะกว่านี้อีกหน่อย เดี๋ยวใบให้นิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ไม่ใช้รสชาติไทยๆไปทางยุโรปถูกแล้ว ยุโรป นะ เฉลยเลยครับ อ่ะถูกแล้วค่ะ ไปยุโรปค่ะ เราไปเยอรมันเดี๋ยวเจอฟู้ดทรัคไหมที่ฟู้ดทรัคมันจะมีไส้กรอกเยอรมันขายเวลาไส้กรอกเยอรมันราดด้วยซอสอะไรแคชชัพเคอรี่ เคชัพเคอรี่ อ๋อ ไอที่บอกว่ากลิ่นแกงๆแล้วก็รสเปรี้ยวๆของพี่เอสบอกรสเปรี้ยวอาจจะเป็นเคชัพครับผมก็กลิ่นแกงๆ แต่ละท่านจะจับกลิ่นได้ แต่อย่าลืมไม่ว่ารสชาติไหน เวลากินสเต็กให้อร่อยกินให้เพลินนะคะ ำปั๊ม อย่าลืม ความ แต่ถ้าสมมติว่าอย่าลืมอีกครั้งหนึงว่าถ้าคุณหยิบมาแล้วเป็นอย่างนี้อย่าลืม ๆด้านนะครับ ให้กลับหัวจะได้ อ๋อ ง่าย มันฉลาดว่ะมีกินไม่ได้วะ ลูกหน้าหมึก ไปเวียนแก่ด้วย สรุปสเต็กกินง่าย กรอบอร่อย กรอบที่ใช่นะคะ สะดวกพกง่าย กินไม่หมดทำไงคะ ปิดเก็บไว้ ปิดฝาเก็บไว้ ตัวรถเยอรมันอันใหม่ อันนี้จะมาเมื่อไหร่นะครับ ออกเมษายนนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัว FIFA World Cup ที่จะออกเราเฉลิมฉลอง ดูบอลเพลินๆ กินไส้กรอกเยอรมันไปเพลินๆ ค่ะ ชิล อันนี้บอลโลกอีกแล้วเหรอเนี่ย ๆ ใช่ค่ะ ครับผม กำลังละ กำลังจะมาแล้วค่ะ หรือถ้าเกิดว่ากินอันนี้แล้วพ่วงด้วยซาวครีมรสปรับปรุงใหม่ หอมอร่อยเข้มข้น อันนี้คือปัจ ก็ จุ อ บั อน กพร้อมกัน ปัจจุบันก็มีอยู่แล้ว วันที่เราถ่ายวันนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ รุ่นเก่าอยู่ เดี๋ยวรุ่นใหม่จะออกในเมษายนนี้ ไปลอง นอนดูบอลงี้ ก็สาวกซาฟิล์มแบบผมไปลองดูนะครับ นัวขึ้น อย่างนี้แสดงว่าใครอยากเทียบอ่ะคุณอาจจะต้องซื้อรถเก่าทิ้งไว้ก่อน แถวๆมีนาคุณซื้อรถเก่าทิ้งไว้ แล้วพอรถใหม่ออกปั๊บคุณลองเอามากินเทียบกัน เสร็จแล้วก็เก็บซื้อไว้เก็บประมาณล้านกระป๋อง แล้วพอผ่านไป3 เดือนทำรีเซล เป็นแร่ไอเทม ใช่ไม่มี เก็บใช่ป่ะให้ราคามันขึ้น ใช่รีเซล แล้วค่อยออกมาขาย ตอนนี้ถ้าไม่มีเงินก็ไปขายทองก่อน อ่า ขายทอง บ้าที่สุดแล้วขายทองตอนนี้เนี่ยดอยด้วย เข้ามาซื้อแต่ง เห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย